ตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมคาเฟ่นะครับเป็นที่มีรถไฟจิ๋วเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยเนาะว่าจะเป็นยังไงทุกคนเนาะคือแบบรถเยอะมากเนาะเราจอดรถสกายเนาะแล้วก็เดินเข้ามาเลยนะทุกคนนี่นะทุกคนดูบรรยากาศรอบๆเนาะอันนี้ถนนนะทุกคนโอเคครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยเนาะนะครับร้านเปิดประมาณ10 โมง1 ทุ่มแล้วนะครับนี่ก็ทางขึ้นไปเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศของทางร้านนะครับทุกคนคนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราสั่งน้ำผลไม้นะครับเป็นเคาน์เตอร์นี้นะครับนี่นะครับทุกคนตั๋วรถไฟจิ๋วนะครับคนละ60 บาทเท่านั้นนะครับนี่นะครับทุกคนอันนี้ก็บรรยากาศรอบๆครับคือสวยงามข้างในก็จะเป็นคาเฟ่บนรถไฟมาแล้วบรรยากาศนะทุกคนเนาะวันนี้บรรยากาศดีเลยเนาะโอเคทุกคนดูบรรยากาศรอบๆสวยงามมากเนาะบรรยากาศดีอาจารย์2 รอบขบวนรถไฟเนาะ
จะมีซุ้มให้เนาะตรงนั้นก็จะเป็นป้ายรถไฟเขาเรียกอะไรนะตรงที่ขึ้นรถไฟเนาะสามารถไปซื้อตั๋วอยู่ข้างบนเนาะตั๋วละ60 บาทเท่านั้นนะทุกคนตั๋วหนึ่งเขาจะวิ่งให้ประมาณ2 รอบเนาะนี่อาหารนะครับทุกคนจะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะเราเจอกันคลิปต่อไป